ผิดถูกก็ต้องตัดสินให้เป็นดีชั่วก็ต้องตัดสินให้เป็นเพราะผิดมิใช่ชั่วผิดไม่จำเป็นต้องชั่วแต่ถ้าชั่วต้องผิดแล้วมันมีน้ำหนักหนักเบากว่ากันยังไงมีความหนักหนาสาหัสต่างกันอย่างไรตรงนี้แยกให้ออกนะผิดไม่ใช่ชั่วชั่วถ้าอย่างนั้นต้องผิดเอาย่อๆก็แล้วกันผิดเป็นเรื่องของความประมาทพลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจบางทีไม่รู้แล้วไปทำเข้าก็เลยเกิดความเสียหายนั่นน่ะผิดสองรู้ว่าอย่างนั้นน่ะผิดไม่ต้องการให้มันเป็นระวังแล้วพลาดจนได้ไปผิดตรงนี้เนี่ยเขาไม่เรียกว่าผิดเนี่ยเขาเรียกว่าแค่พลาดรู้ว่ามันผิดระวังแล้วจะไม่ให้ผิดแต่มันลื่นพลักลงไปอันนี้ไม่ใช่ผิดนะอันนี้พลาดพลาดก็อย่างหนึ่งนะลูกนะแยกให้ดีผิดอีกอย่างไม่รู้จริงๆไปทำเขาแล้วชั่วล่ะรู้ว่าผิดแล้วยังไปทำอ้าวอย่างนั้นชั่วพลาดผิดชั่วแยกให้ดีนะลูกนะตรงนี้อยากจะขอเชิญ